หลายๆคนอาจจะกลัวความเจ็บปวดนั่นเนี่ยหนูไม่เคยกลัวเลยนะสมมุติมีแฟนมากี่คน5 คน10 คนไม่เคยมีทัชอิชชูเลยตามบ้านเหมือนเริ่มใหม่กับคนใหม่ที่แบบว่าครั้งที่แล้วร้องปางตายหนูก็ไม่เคยจะเอาตรงนั้นมาเป็นปมกับคนใหม่แล้วหนูก็จะพร้อมแบบว่า I love you จริงๆคือเริ่มคนใหม่เท่ากับรีเซ็ตใหม่ไม่ได้เอาปมเก่ามาแบบว่าสมมติแฟนเก่าจะเป็นคนนอกใจแต่คนใหม่จะต้องนอกใจไม่เคยมีก่อนหน้านี้ฉันเคยเอาความกังวลนั่นนี่ไปคิดไปใส่คนนั้นก่อนทั้งที่ความจริงเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ มั ย นก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงใช่ค่ะมันความสัมพันธ์แย่ลงเรามีความรักให้ทุกคนได้แต่พอสุดท้ายแล้วจริงๆสมมุติถ้าเขาแบบต้องไปแล้วจริงๆหรือไม่อยู่อะไรเงี้ยหนูก็จะแบบเข้าใจได้นะมันเฮิร์ตแหละมันเสียใจแต่แบบไม่เป็นไรเลยมีตัวเราอะไรเงี้ยหนึ่งอย่างที่หนูแบบหลายทีลืมไปเลยว่าแบบขอบคุณตัวเองก็เราก็แสดงเองนี่นาเราทำเองเราตัวเองไปทำด้วยแบบสกิลแล้วความสามารถเราทั้งหมดอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเพราะฉะนั้นเราทำได้ทำไมเราไปร้านอาหารอร่อยๆแล้วเราเชื่อเชฟว่าจะทำอร่อยเรานั่งบนเครื่องบินเราฝากชีวิตไว้กับนักบินแต่ทำไมเราไม่เคยเชื่อตัวเองบ้างเลยทั้งที่เราอยู่กับตัวเองทุกวัน อย่าลืมให้เครดิตตัวเองด้วยใช่ให้เครดิตตัวเองเราต้องให้กำลังใจตัวเองแล้วคอยชมตัวเองตลอดเพราะว่าเสียงในหัวที่เราพูดกับตัวเองสมองมันจะเชื่อทุกอย่างที่เราพูดไปกับมันเลยหลังๆอาจจะเริ่มดึงสติแบบทำไมโซมแบบอย่าสวยมากเลยแล้วนี่ก็จะแบบแล้วก็เดินไปเลยอะไรเงี้ยถ้ามันจะเริ่มคิดลบอะไรเงี้ยพยายามไม่คิดเพราะว่าคิดบ่อยๆมันเหมือนเป็นการฝึกฝนได้บางคนเขาก็จะมองว่าแบบติดภาพแบบว่าค่อนข้างเฟมินีนนะสาวหวานจังเลยแบบให้ไปเล่นบทอื่นหนูก็เข้าใจนะว่าแบบพอภาพอะไรที่มันชาติมากอ่ะเขาจะติดภาพเดิมมันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนเสียโอกาสตรงนั้นไปแต่แบบถ้ามีคนแบบเชื่อในสกิลการแสดงหรือศักยภาพของหนูจริงๆอ่ะหนูว่ามองข้ามตรงนี้ไปแล้วก็ทำได้ทุกคนอ่ะที่เป็นจิตวิญญาณนักแสดงสุดท้ายแล้วแบบ5 4 3 2 1มันทำได้คุณกำลังอยู่กับรายการ 5 Me และนี่คือ 5 สิ่งที่ประกอบเป็น Earth Cool Heart คนที่เลิศอยากดื่มอะไรสนุกๆมีอะไรให้เคี้ยวต้องนี่เลยใหม่ป๊อปปลูกกลิ่นส้มและป๊อปปลูกกลิ่นองุ่นเคี้ยวโฮดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บนี่แหละความอร่อยที่ถูกต้องดื่มสนุกหวานหอมสดชื่นเพราะมีมูป๊อปกัดแล้วแตกฟินทุกคำแถมได้ประโยชน์เพราะมีวิตามินซีสูงถึง 1,000 มิลลิกรัมมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ CJ Mall และ Jiffy ทุกสาขาทั่วประเทศราคาขวดละ15 บาทเท่านั้นคูหาคนที่เลิศไม่ได้เจอกันมาปีหนึ่ง anniversary ขอบคุณยังสวยเหมือนเดิมเพราะว่าเราทำหน้าด้วยอะไรด้วย เราแบบมีความเขาเรียกอะไรนะ grow up ขึ้นมา grow up ขึ้นมาเพราะว่าโตขึ้น1 ปีเราก็ต้องดูแลตัวเองอย่างดี เพราะว่าโลกนี้มันแข่งขันสูงทุกคนเราต้องสู้ตลกมากเลยเนาะที่ตอนนั้นเราไปเจอรายการของชีวอมเดอะแมนเทอร์อันนี้ขอกล่าวถึงหน่อยเพราะเขากล่าวถึงเราในรายการเนาะแล้วเพื่อนหนูแบบรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยปกติหนูเล่นซีรีส์อะไรมาไม่เคยรู้พอมาออกมิลเลอร์บอกว่าดังแล้วเดี๋ยวนี้ออกดังใหญ่เลยชีเป็นเห็นมิลเลอร์แล้วเป็นไทยรัฐนั่นนี่เพื่อนมัธยมหนูทักมาหนูแบบขอบคุณมากนะก่อนหน้านี้เล่นซีรีส์ไม่มีผลอะไรเลยออกมิลเลอร์ปุ๊บดังเลยเราปังอยู่แล้วผลงานเราประจักษ์ขอบคุณครับพี่ไปเพิ่งไปดูพนอมาด้วยตอนสนุกไหมสนุกหนูชอบนะเราเล่นเป็นแบบตัวแรงใช่ตัวจิกอยากเล่นอะไรอย่างงี้แล้วความเป็นจริงแล้วเราเป็นคนแรงแบบนั้นไหมไม่หนูไม่เป็นคนแรงนะพี่หนูแก้ข่าวนะคือภาพลักษณ์ที่มันเสิร์ฟไปนะก็อาจจะมีหลากหลายรูปแบบแล้วแต่ภาพจำแต่ละคนบางคนอาจจะมีจำว่าติงตองบ้างวีนบ้างเมาส์แฟดนั่นนี่อันนั้นภาพไงพี่มันสร้างภาพมันงานสร้างภาพแต่ความจริงจะบอกว่าเป็นคนน่ารักไม่น่าได้ไม่เมื่อกี้เรานิยามเป็นไงว่าเราเป็นคนเลิศคือแต่สุดท้ายมันประกอบรวมหนูว่ามันงงบ้างอะไรบ้างแต่มันออกมามันเลิศมันอาจจะไม่ได้ที่สุดแต่ว่ามันที่สุดในใจหนูละคิดว่าในปีนี้อะไรที่เรารู้สึกว่าเราเลิศบ้างปีนี้หนูรู้สึกว่าการที่มันโตขึ้นที่หนูว่ากล้าออกมาเป็นแบบศิลปินอิสระนะนักแสดงอิสระแล้วเนี่ยแล้วแบบผ่านมา3-4 เดือนฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าอันนี้เลิศเหมือนกันนะย้อนมองดูแบบภูมิใจในตัวเองมากแล้วก็ทุกอย่างมันรันไปด้วยความรักในหลายๆส่วนรู้สึกว่าปีนี้มันเปลี่ยนความรักของหนูมาหนูแฮปปี้คิดว่าพอเราทำเองเนาะโดยไม่ผ่านค่ายเนาะตอนแรกเราอยู่ค่ายมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเปลี่ยนในหลายๆส่วนแล้วก็มีหลายๆส่วนที่เรารู้สึกว่าก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากอย่างเรื่องการรันคอนเทนต์ส่วนตัวอะไรเงี้ยขอบคุณตัวเองมากที่เขาน่าขยันที่ผ่านมารู้สึกว่าเราทำมาตลอดแล้วพอจับแนวทางได้ว่าจะทำอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่ก็มีหลายๆส่วนที่แบบเราก็ยังนึกถึงโมเมนต์ที่แบบมีเพื่อนๆหรือกลุ่มแก๊งอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีแบบเรื่องค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนั่นนี่อะไรเงี้ยที่เราต้องแบบโอเคเราได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นแต่เราก็ต้องแบบบริหารมันดีจริงๆยากแม้กว่าจะตัดสินใจยากมากยากแต่พอตัดสินใจได้ปุ๊บแบบเอาเถอะอันนี้แหละ
มันต้องดีสำหรับเราคือตอนแรกเราก็จะคิดเยอะคิดนั่นคิดนี่แต่สุดท้ายที่ตัดสินใจได้แบบเรามีทุกวันนี้ได้ก็ขอบคุณทุกคนรอบๆข้างมากต้องขอบคุณค่ายเก่าด้วยจริงๆวาบิซาบิแต่ว่าหนึ่งอย่างที่หนูแบบหลายทีลืมไปเลยว่าแบบขอบคุณตัวเองมีทุกอย่างได้นั่นนี่ไปเล่นไปแสดงนั่นนี่ก็เราก็แสดงเองนี่นาเราทำเองหรือแบบเราตัวเองไปทำด้วยแบบสกิลแล้วความสามารถเราทั้งหมดอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเพราะฉะนั้นเราทำได้อย่าลืมให้เครดิตตัวเองด้วยใช่ให้เครดิตตัวเองเพราะว่าหนูคิดเยอะมากจนแบบก็มีคนรอบตัวสะกิดนะแบบเราเชื่อทุกอย่างเชื่อรอบตัวเชื่ออะไรหมดเลยแต่แบบเนี่ยอย่าลืมเชื่อตัวเองนะอะไรเงี้ยเคยมีคนส่งโค้ดมาให้ประมาณว่าเนี่ยทำไมเราไปร้านอาหารอร่อยแล้วเราเชื่อเชฟว่าจะทำอร่อยเรานั่งบนเครื่องบินเราฝากชีวิตไว้กับนักบินแต่ทำไมเราไม่เคยเชื่อตัวเองบ้างเลยอะไรเงี้ยทั้งที่เราอยู่กับตัวเองทุกวันถูกไหมเราไม่เคยคิดว่าขึ้นเครื่องบินแล้วจะกลัวเครื่องบินไม่มีเลยนะเราคิดว่าเราปลอดภัยเราถึงที่หมายแน่นอนอาหารร้านนี้ต้องอร่อยแน่มิชลินสตาร์แต่พอทำไมแบบเราอยู่กับตัวเองทุกวันอะแต่เราไม่เชื่อตัวเองมันก็แบบแปลกๆนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหนูก็เลยแบบจริงด้วยมันคือตัวเรานี่เองแปลว่าเคยอยู่ในจุดที่ไม่เชื่อตัวเองมาก่อนมีบ้างขนาดปีที่แล้วก็ยังมีแกว่งมีนั่นมีนี่พอมันเหมือนเกิดการต้องตัดสินใจอะไรที่มันแบบจริงจังอะไรเงี้ยก็จะเขวนิดนึงรู้สึกว่าแบบมันก็จะมีคิดเยอะมันจะมีหลากหลายความคิดการตัดสินใจความกลัวเหมือนแบบความกลัวความกังวลไปก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคนคิดเยอะพอแบบก้าวข้ามตรงนั้นมาได้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ภูมิใจในตัวเองแบบนึงนะอะไรเงี้ยใช่ครับก็น่าตบมือขอบคุณครับเก่งมากจริงหนูว่าทุกคนก็น่าจะมีโมเมนต์อะไรแบบนี้แล้วแต่ช่วงวัยเมื่อก่อนรู้สึกว่าการเลือกมหาลัยเลือกคณะที่ยากที่สุดในชีวิตแล้วก็ผ่านมาได้ตอนเข้าวงการแรกๆก็ยากก็ผ่านมาได้หนูก็รู้สึกว่าครั้งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่แบบหนูต้องก้าวผ่านและก้าวข้ามมันไปให้ได้เลยครับซึ่งต่อสู้กับความกังวลที่แบบเราต้องออกจากบริษัทที่เป็นเซฟโซนของเราอย่างเงี้ยมันมีความกังวลใดบ้างที่เราแบบจะต้องออกกังวลเยอะมากเลยตอนแรกก็กังวลว่าแบบเฮ้ยจะมีงานไหมจะมีเงินไหมต้องบอกว่าหนูเป็นคนเซลฟ์เมดคือที่บ้านไม่ได้แบบมีเป็นเงินถุงเงินถังอะไรเงี้ยแม่เป็นรัฐวิสาหกิจราชการทำงานอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ดูแลเราอย่างเต็มที่แต่ว่าเราก็สาวสู้ชีวิตเซลฟ์เมดเราใช่เราเป็นเสาหลักของบ้านเราก็จะกังวลมากว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าออกไปมันไม่มีงานหลังงานแสดงกังวลคิดเยอะมากอะไรเงี้ยจนรู้สึกว่าไม่ได้ละเรามันจะมากังวลคิดมากทำไมเนี่ยนั่นนี่เพราะว่าเวทอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ว่าใจเรายังรักการแสดงมากๆเรายังแบบฉันจะต้องอยู่ในวงการต่อให้ได้ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งอะไรเงี้ยใช่คิดแค่นี้ด้วยว่าแบบฉันจะต้องไม่ตายอะไรเงี้ยก็เลยลุยไปเลยก็เลยแบบโอเคตัดสินใจแล้วมันแบบมันเหมือนมันไทามมิ่งแล้วก็จังหวะหลายๆอย่างมันแบบองค์ประกอบมันส่งแล้วว่าทางนี้แหละลองดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่ซึ่งเหตุผลจริงๆคือเราอยากได้ความแบบอิสระไม่เชิงครับเพราะว่าถ้าความอิสระหนูว่าที่เดิมค่ายเดิมให้ความอิสระหนูสูงมากนะถ้าเทียบแล้วแต่หนูก็รู้สึกว่าอาจจะอยากลองเปิดโอกาสใหม่ๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างเพราะรู้สึกว่าปิดประตูบานนึงประตูบานใหม่ก็จะเปิดหรือแบบโอกาสมันก็จะมากขึ้นเพราะว่าพอเราเป็นอิสระเราก็อาจจะแบบได้รับโปรเจกต์ที่หลากหลายมากขึ้นหรือสามารถไปเล่นกันหลายๆที่ได้อะไรเงี้ยในมุมมองความคิดหนูอะไรเงี้ยครับเขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ให้ตัวเองใช่ครับเปิดประสบการณ์ให้ตัวเองทีนี้เราอยากรู้ว่าพอเป็นนักแสดงอิสระเนี่ยบทแบบไหนที่จริงๆเราถ้ามีโอกาสอยากจะเล่นคือบทที่อยากเล่นหรอบทที่ท้าทายที่มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างไม่เอาแบบน่ารักสดใสแล้วเรารู้สึกว่าเราเคยทำไปถึงจุดนั้นแล้วรู้สึกว่าโอเคมันออนพอยต์ละมันได้ตามที่เราคาดหวังไปแล้วทั้ง Forever You ทั้งได้แดงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากโตขึ้นเปลี่ยนบทบาทใหม่หรือแบบภาพจำใหม่ที่แบบchallenge skill นักแสดงอาจจะเป็นแบบบทร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยเช่นพนอที่ผ่านมาพนอดูร้ายอันนี้อาจจะเป็นอีกอันนึงที่จะแบบอาจจะเป็นจิตหน่อยไหมหรืออาจจะเป็นแบบว้าวควีน energy ตัวแม่หรืออาจจะตัวพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันแบบมันท้าทายนะพี่แบบรู้สึกว่าใครจะไปรู้วันหนึ่งอาจจะเล่นเป็นเมย์เลิศอะไรใหม่ๆหนูแบบอยากลองหนูอยากทำหนูเป็นนักแสดงสาววาเขาฟีลแล้วเฮียดีครับเลิศแล้วนอกจากงานแสดงแล้วอะค่ะจริงๆมีงานแบบไหนที่ก็อยากลองทำดูเหมือนกันหนูรู้สึกว่าเราเป็นเซลฟ์เมดแล้วเราก็จะแบบชิวๆแล้วอินฟลูเอนเซอร์แบบ KOL อย่างเงี้ยมันทำเงินได้หนูเป็นคนที่ทางไหนที่ได้เงินหนูทำหมดเพราะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงแบบแค่ช่วงหนึ่งในชีวิตอะความสวยความงามมันจะไม่อยู่กับเราตลอดไปเพราะฉะนั้นเราต้องใช้มันคุ้มค่าที่สุดอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบกอบโกยทุกทางเพื่อความสบายในอนาคตอะไรเงี้ยหนูไม่ได้ติดภาพเพราะรู้สึกว่าจะเป็นนักแสดง KOL นั่นนี่อะไรเงี้ยคือแค่เราสุดท้ายอะต่อให้เป็นนักแสดงเราก็ทำงานเพื่อมีชื่อเสียงสุดท้ายเพื่อมาหาเงินหนูรู้สึกว่าปลายทางเป้าหมายมันคือเดียวกันคือการหาเงินยังชีพเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงแบบคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าแฮปปี้แล้วก็แบบเพื่อตัวเองเพื่อความสบายในอนาคตก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ชอบแล้วก็ดันประจวบเหมาะกับตรงที่คือเมื่อก่อนหนูเป็นคนชอบเที่ยวมากเป็นคนชอบท่องเที่ยวธรรมชาติเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ยแล้วชอบอยากจะแชร์แต่เมื่อก่อนจะเป็นติดขี้เกียจถ่ายแต่พอเราออกมาเนี่ยขี้เกียจไม่ได้แหละมันจะต้องแบบ
ไม่ทำไม่ได้เพราะว่าเราเป็นนายตัวเองแล้วเราก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าได้เที่ยวด้วยแล้วบางทีก็แบบได้ถ่ายด้วยบางทีมีลูกค้าเข้าด้วยมันแบบโหอาชีพในฝันมากๆอะไรอย่างเงี้ยดีใจครับเคยดูร็อกไปเที่ยวเชียงใหม่กับน้องโอ๊ตกับยายโอ๊ตสนุกไหมสนุกมันแบบมันบ้าไม่เราชอบอ่านคอมเมนต์เขาจิ้นกันไงเขาจิ้นได้ไงก็ได้เคมีมันได้เขาวายใหม่มากชอบจริงๆมีอะไรใหม่ๆด้วยอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้ก็คือจะมาพูดโดยเฉพาะคือแฟนสายครับนี่เลิศเลยล่ะไม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงแบบปีนี้อยากจะเจอแฟนๆความจริงก่อนหน้านี้ก็อยากจะจัดแฟนสายมาหลายครั้งแล้วแหละแต่ก็คิดเยอะเป็นคนคิดเยอะแล้วก็รู้สึกว่าพอเราอิสระแล้วเราก็เลยแบบคอนโทรลอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองอะไรเงี้ยขึ้นปกติหนูชอบถ่ายรูปโฟโต้เซตนั่นนี่แฟนคลับก็จะแบบหลายปีแหละ3-4-5 ปีเขาบอกว่าเนี่ยไหนๆก็ทำโฟโต้เซตอยากเห็นเป็นอัลบั้มเก็บไว้เป็นอัลบั้มได้ไหมนั่นนี่หรือเก็บเป็นโฟโต้บุ๊กหนูก็เลยแบบปิ๊งไอเดียว่าเราทำโฟโต้บุ๊กแบบจริงจังแล้วก็เล่าการเติบโตของเราดีกว่าได้จังหวะพอดีอะไรเงี้ยก็เลยทำครับลองทำมันจะได้แบบเป็นโปรเจกต์แรกของครูวันอะไรอย่างงี้ครับซึ่งแฟนไซน์นี่คือจะเกิดขึ้นตอนไหนเล่าให้ฟังหน่อยแฟนไซน์จะเกิดขึ้นวันที่30 พฤษภาคมนี้ครับก็จะเป็นแฟนไซน์ครั้งแรกของหนูเพราะว่าหนูดีใจมากจะได้พูดคุยกับแฟนคลับได้แบบ1 นาทีได้คุยได้เจอหน้าเขาเพราะมันเป็นโมเมนต์หนูเป็นคนชอบคุยชอบเมาส์อย่างเงี้ยแล้วเราจะได้คุยกับแฟนคลับเรามันเป็นอะไรที่แบบเติมเต็มอ่ะหนูอยากอยากมีโมเมนต์นี้มากคือการทรายนะมันเป็นส่วนรองส่วนหลักหนูอยากเมาส์อยากคุยกับเขาอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรเขาคิดยังไงมันเป็นการแบบแลกเปลี่ยน energy กันอ่ะหนูชอบปกติเป็นคนสนิทกับแฟนคลับปะสนิทนะหนูสนิทฝั่งเดียวก็ถือว่าสนิทนะคะหนูถือว่าอาจจะไม่ได้สนิทมากแต่หนูสามารถสนิทกับทุกคนภายในนาทีเดียวหรือแบบคุยแป๊บเดียวพอเดาได้หนูก็จะแย่เล่นเขาแหละอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะดูท่าทีว่าละลายพฤติกรรมเขาได้อะไรเงี้ยเพราะเราเป็น ENFP อยู่แล้วแต่ว่ารอบนี้ก็เหมือนจะได้คุยกันแบบนานขึ้นกว่าแบบตามงานใช่อันเนี้ยเขาจะมีแบบเวลาสำหรับเขาโดยเฉพาะ1 นาทีเลยที่แบบโอเคเราไม่ต้องแบบแชร์ลิงก์กับคนอื่นนะหรือแบบเราจะไม่ต้องหลายโฟกัสแต่แบบเราโฟกัสกันและกันอย่างเดียวเลย1 นาทีซึ่งแบบดีใจหนูรอคอยครับเพราะว่าอย่างปกติแฟนมีอะไรที่ผ่านมาก็จะไฮบายแบบบางคนพูดกำลังจะร้องไห้เอาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีเราก็อยากอยู่ปลอบเขาอยากแบบเอ็นดูเขาหรือแบบเขาบินมาไกลหรือบางทีเขาเหนื่อยหรือแบบเขาตั้งใจมาเจอมากอะไรเงี้ยหรือเขาแบบอยากมาเติมพลังใจมากหนูว่างานเนี่ยตอบโจทย์มากครับซึ่งการได้แลกเปลี่ยนพลังงานดีๆกับแฟนคลับอย่างเงี้ยมองว่ามันฮิวใจเราฮิวใจมากฮิวใจมากเห็นใน TikTok จะแบบชอบเมาส์กับแฟนคลับชอบเมาส์แล้วแบบหลายครั้งมากเลยเหมือนพระเจ้าส่งสัญญาณวิวเลิศๆมาเลยอะแฟนคลับก็จะชอบมาเมนแบบอะไรที่มันเป็นไฟในใจทำให้เราอยากทำคลิปหรือลงหรือรันคอนเทนต์ต่อรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนดูมันมีคนเห็นหรืออะไรเงี้ยมันรู้สึกดีมากเลยอะพอมันมีแบบแรงใจหรือมีคนแบบรอดูอะเราก็จะแบบอยากทำโชคดีมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆก็รอเจอในวันที่30 พฤษภาครับแล้วก็เราจะมีพรีออเดอร์นะครับแล้วก็สามารถสั่งแค่โฟโต้บุ๊กอย่างเดียวก็ได้ถ้าใครไม่สะดวกมาสายโอเคพอพูดถึงโฟโต้บุ๊กที่แบบว่ารวมความเป็นตัวตนของอยู่ในนั้นทีนี้ก็เลยจะมาพูดถึงรายการเรา5 สิ่งที่ประกอบเป็นนี่แหละอะไรอย่างแรกเริ่มเลยนี่นะคะแว่นตาปึ้งแบบที่ใส่เข้ารายการด้วยซ้ำใส่มาเลยเราสามารถแบบซ่อนทุกอย่างได้แล้วก็เซฟ energy แล้วก็เพิ่มพลังเราได้ในตัวเพราะบางทีแบบปึ้งสวยเลยแฟดเฟิร์ดหรือบางทีหน้าเราไม่มั่นใจหรือนั่นมันสามารถหรือแบบตื่นเต้นแต่ว่าเนี่ยมันดูไม่ออกมันแบบฟึบอะไรอย่างงี้ได้เลยเราเข้ากับหน้าเวอร์หนูพยายามเลือกทรงที่เข้ากับหน้าเหมือนกันใช่ครับรู้สึกว่าการแบบแว่นเป็นอะไรที่แบบแล้วช่วงนี้หนูตาแห้งมากเวลาขับรถอะไรเงี้ยจำเป็นก็เลยรู้สึกว่าที่บ้านเรามีอันนี้เยอะก็อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันแบบเลิศจังเลยชอบ energy มันดูแบบแมทช์กับเราอะไรมีแว่นเยอะไหมมีแว่นเยอะครับต้องบอกเลยว่าหลายๆอันอะเห็นเจนนี่ใส่แล้วก็แบบไอดอลเราอะเราชอบเขาลิงเขาใส่แล้วแบบเลิศจังเลยนี่เลแบนล่าสุดก็เจนนี่ชอบมีแว่นเยอะครับส่วนใหญ่แบรนด์หลักๆก็จะมี Gentle Monster กับอันนี้แหละก็คือเจนนี่วายเจนนี่อะไรเงี้ยชอบชอบเมื่อกี้ที่บอกว่าข้อดีของแว่นกันแดดเนี่ยมันมีเยอะเหมือนกันมันมีเยอะมากคือของชิ้นเดียวเนี่ยมันมีประโยชน์เยอะมากทั้งวันที่เรามั่นใจและไม่มั่นใจจริงๆครับเพราะว่าหนูมั่นใจเลยดารานักแสดงหลายๆคนก็จะใช้เนี่ยเป็นทริคเวลาไปสนามบินหรือนั่นเนี่ยเขาไม่ได้จะกลัวคนจำได้เลยนะบางทีอยากใต้ตาค้ำมันกบได้มันแบบเข้าใจป่ะคือไปปุ๊บคือโครงหน้ามันยังดูดีแต่บางทีความโทรมหรืออะไรเงี้ยมันหายไปเลยเพราะว่าทุกอย่างมันจะบอกทาง
ตาไงแต่พอเราใส่แว่นปุ๊บมันจะเหมือนแบบอุ๊ยคูลจังเลยอะไรเงี้ยไปใช้กันได้นะหรือเมื่อกี้บอกว่าวันที่เราเศร้าๆบางทีแบบใส่ก็ปกปิดแล้วก็เหมือนแบบเพิ่ม energy เสริมความมั่นใจมันเป็นได้หลายอย่างมากเลยอะล่าสุดเมื่อวานที่แบบเดินพรมเราว่าแบบกังวลว่าพอยเราต้องไปจุดไหนต่ออะไรเงี้ยแต่พอมีแว่นปุ๊บอะเราแอบเหลแอบมองได้หมดแต่ถ้าสมมติเราไม่ใส่แว่นอะบางทีก็จะกลายเป็นแบบมองมันดูแบบมันไม่ได้อะเพราะว่ากล้องจับตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากหรือว่าบางทีไม่มีแว่นก็attitude ไปก่อนหน้าโทรมหน้าอะไรก็ยิ้มสู้ถ้าสมมติไม่มีแว่นหนูจะยิ้มละทั้งที่สวยแล้วจะมาเจอทำไมตอนนี้นะเนี่ยฉันสวยมากหน้าสดๆเนี่ยเจอคนบ่อยมากตายตาโทรมเหมือนศพเลยแม่ถ่ายรูปหน่อยครับพี่เอิร์ธได้ครับเราก็เลยแบบได้ครับ แม้ว่าจะไม่มีแว่นเราก็ต้องยิ้มสู้ไว้ก่อนคีปคูลไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่แว่นทรงไหนที่ชอบสุดหนูจะเป็นส่วนใหญ่เข้ากับหน้าหนูก็จะเป็นทรงแคทหน่อยแคทอายเพราะว่าแบบวันนี้ใช่เพราะว่าลุคปกติหนูก็จะมันมีความตาเศร้าเนาะแล้วก็พอใส่แว่นปุ๊บมันดูแบบเฮ้ยเปลี่ยนไปอีกลุคนึงเป็นอีกคนดูเฟียสใช่รู้สึกว่าค่อนข้างเอาโหนกหนูไหวหนูชอบแล้วจะทำให้แบบหน้าเราเชฟเข้ารูปขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปีทรงแคทอายชอบมากเท่านั้นเนาะใช่ทีนี้อยากรู้ว่าเวลาที่เราออกจากคอมฟอร์ตโซนนอกจากเรื่องงานแล้วจริงๆที่ผ่านมามีเรื่องอะไรอีกไหมที่เคยออกจากคอมฟอร์ตโซนออกจากคอมฟอร์ตโซนเยอะเลยนะหนูว่าหลายๆครั้งหนูทำแบบไม่รู้ตัวแต่มันค่อยๆอย่างเช่นเรื่องการแต่งตัวเลยนะเนี่ยเมื่อก่อนหนูไม่เคยคิดเลยนะแต่ย้อนมองกลับไปแบบอีเด็กนี่มันกล้าจังเลยวะย้อนมองดูตัวเองอ่ะหนูรู้สึกว่าอีเด็กนี่กล้าจังเลยตอน22 23โอ้โหกระโปรงสั้นกระโปรงยาวชุดแบบไหนฉันอยากใส่ฉันใส่แบบมันเก่งว่ะค่อนข้างว้าวตัวเองในสมัยก่อนก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมเสียงค่อนข้างแตกเป็นหลายเสียงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นการที่เราทำอะไรโดยที่เราไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นบางทีมันก็อาจจะเป็นดาบสองคมเหมือนกันว่าแบบโอเคมันก็จะได้ความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่แต่บางทีเราก็จะต้องแบบแลกกับภาพลักษณ์บางอย่างไปอะไรเงี้ยแต่ภาพรวมหนูรู้สึกว่ามันเป็นตัวหนูแล้วมันมาแบบจากความสุขแล้วณโมเมนต์เราตัดสินใจที่จะทำมันแล้วหนูแบบแฮปปี้ส่วนใหญ่หนูจะเป็นคนที่แบบใช้อารมณ์ความรู้สึกนำทุกสิ่งบนโลกเลยไม่แนะนำนะคะแต่ว่าหนูชอบทำอย่างเงี้ยสมมุติอยากไปไหนไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตไปอะไรเงี้ยหนูชอบเป็นคนชอบผจญภัยตัดสินใจกับการเดินทางอะไรเงี้ยชอบมากเพราะรู้สึกว่าเที่ยวแต่ละช่วงมันไม่เหมือนกันแล้วหนูรู้สึกว่าพอมันไปอะไรเงี้ย energy มันเปลี่ยนเวลาซึมเศร้าๆอะไรเงี้ยแต่พอได้เดินทางมันดีขึ้นแทบจะแบบหายไปเลยในช่วงนึงอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ดีครับหลายๆครั้งเลยแบบอะไรที่ใหม่หนูมองว่าแบบมันใหม่กับทุกอย่างแล้วคนเรามันแบบเป็นการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงวัยมันก็จะเจอใหม่ไปเรื่อยๆเนาะอย่างตอนแรกๆเข้าวงการแบบร้องไห้ไม่ได้ก็ใหม่ในตอนนั้นอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ใหม่ในการดูแลตัวเองเต็มตัวอะไรเงี้ยมันแบบใหม่ตลอดเวลาหนูว่าเราก็ต้องแบบเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวให้ได้กับมันอะไรเงี้ยอาจจะใช้เวลามากน้อยแล้วแต่เราในช่วงนั้นด้วยครับเราชอบที่เอิร์ธบอกว่าใช้ใจนำทางเยอะใช้ใจนำทางเยอะมากคิดว่ามันมีข้อดีแล้วก็ข้อที่แบบอาจจะต้องแบบเวทใช่หนักยังไงบ้างนี่แหละด้วยความหนูเป็นลูกคนเดียวไม่รู้เกี่ยวไหมแต่ว่าลูกคนเดียวอ่ะมันโดนสปอยมาเยอะ เราก็จะแบบด้วยแม่เลี้ยงแบบไม่ได้ตามใจขนาดนั้นแต่ว่าเราก็จะแบบเรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรเราทำเราแบบเป็นอะไรเราเป็นเต็มที่อะไรเงี้ยบางทีพอทำไปแบบเหมือนไม่ค่อยคิดหรือแบบไม่ได้คิดรอบคอบเยอะอะไรเงี้ยมันก็มีผลเสียตามมาบ้างนะอย่างเช่นเรื่องยกตัวอย่างภาพลักษณ์นั่นนี่อะไรเงี้ยบางทีภาพคนเขาก็จะติดออกไปแบบในแบบที่เขาสังคมมองว่าไม่ดีแต่หนูแฮปปี้แต่หนูไม่ได้ติดเพราะรู้สึกว่าสังคมไม่ชอบมันเป็นเรื่องของสังคมแล้วอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายมันก็จะมีเรื่องมาตรฐานสุดท้ายมันก็วนมาว่าเราใช้ใจทำนี่นาอะไรเงี้ยอาจจะคิดขึ้นอีกนิดนึงหรือเบสมันไม่อาจจะทำแต่อยู่ในแบบในกรอบในอะไรเงี้ยอาจจะดีแต่สุดท้ายหนูก็ทำเหมือนเดิมค่ะสุดท้ายก็ใช้ใจอยู่ดีใช้ใจเพราะใช้ใจกับทุกเรื่องเป็นคนใช้ใจแบบทุ่มเทเป็นคนใช้ใจชอบให้ใจกับคนให้ใจกับสถานที่ให้ใจกับงานให้ใจกับทุกอย่างมีคือทำเต็มที่กับไม่ทำเลยทำครึ่งกลางรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยทำแบบรู้สึกอึดอัดก็ไม่ทำตั้งแต่แรกก็ไม่ทำตั้งแต่แรกแต่บางทีก็ไม่ค่อยดีเนี่ยมันกลายเป็นว่าแบบพอทำมันกึกกักกลายเป็นว่าบางทีก็กลายเป็นว่าเหมือนข้ออ้างว่าฉันทำไม่เต็มที่ฉันไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบบางทีมันก็ฉันติดสบายไปเป้านะอะไรอย่างงี้ก็ต้องมานั่งคิดกับตัวเองอีกก็แบบต้องตอนนี้แล้วนะอะไรเมื่อกี้เอิร์ธพูดว่าคนบางคนจะติดภาพลักษณ์บางอย่างของเอิร์ธพอเราพูดถึง perception ที่คนมองเข้ามาเนี่ยเอิร์ธคิดว่าแบบมันมีหลากหลายด้านยังไงบ้างอะหลากหลายมากหลากหลายแล้วแต่เลนคนมองบางคนก็จะมองแบบเป็นลูกน่ารักบางคนก็จะมองอีเจตัววีนเดี๋ยวนี้จะมาแล้วคอมเมนต์เริ่มเป็นแม่บ้างอะไรบ้างพี่สาวได้ไหมมีโอกาสเป็นพี่สาวได้เปล่ายังไม่แม่นะเตงอย่าเพิ่งแม่นะยังไม่แม่30ยังไม่แม่30อย่าเพิ่งเริ่มใช้ชีวิตเลยไม่เขามองว่าเป็น energy ตัวแม่อาจจะใช่ energy queen บ้างอะไรบ้างแต่ภาพรวมมันก็ประกอบเป็นหนูแต่จริงๆนะหนูมีหลาย energy กว่านะถ้ามาอยู่กับหนูความจริงแบบ masculine energy หนูก็ไม่ได้น้อยเลยอะไรเงี้ยความแบบหนูเป็นคนชอบลุยชอบทำอะไรแบบลุย
เล่นแบบเด็กผู้ชายคนนึงเลยอะไรเงี้ยก็เยอะแบบชอบบุกตะลุยเที่ยวนั่นนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าหลายๆมุมมองที่เราเสิร์ฟออกไปเราก็รู้สึกว่าดีแล้วก็แฮปปี้ที่ได้เป็นเราจริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามีความสุขดีถึงแม้บางทีมันอาจจะเป็นก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นดาบสองคมบ้างเพราะว่าสุดท้ายอะเราทำงานกับสังคมนี้ทำงานกับแบบระบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะต้องตามเทรนด์ตามตลาดตามความต้องการหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็รู้สึกว่ามันจะต้องมีสักวันแหละที่ตลาดจะต้องเป็นของเรา คำว่าดาบสองคมของเอิร์ธคือเอิร์ธมองว่าแบบมันส่งผลยังไงกับคนที่ ส่งผลครับส่งผลเหมือนกันเพราะว่าอย่างหลายๆคนหรือแบบอันนี้พูดภาพรวมกว้างๆอย่างบางคนเขาก็จะมองว่าแบบติดภาพแบบว่าค่อนข้างเฟมินีนนะสาวหวานจังเลยแบบถ้าไปเล่นบทอื่นอาจจะแบบหนูก็เข้าใจนะว่าแบบพอภาพอะไรที่มันชาติมากอ่ะพอมันจะไปจับไปเล่นไปเข้ากันนั้นกันเนี่ยเขาจะติดภาพเดิมแล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเสียโอกาสตรงนั้นไปบางอันหรือแบบอาจจะหลายๆอันแต่แบบหนูก็มองว่าเฮ้ยถ้ามีคนแบบเชื่อในสกิลการแสดงหรือศักยภาพของหนูจริงๆอ่ะหนูว่ามองข้ามตรงนี้ไปแล้วก็ทำได้เชื่อเป็นบทไปขนาดก่อนหน้านี้โอเคแบบเราก็ทำเต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยแต่แบบหลายๆบทมันก็จะต้องอย่างการแสดงอะไรเงี้ยมันก็ต้องผ่านการเวิร์กช็อปหรือแบบทำการบ้านอยู่แล้วหนูเชื่อว่าทุกคนอ่ะที่เป็นจิตวิญญาณนักแสดงสุดท้ายแล้วแบบ5 4 3 2 1ทำได้อย่างที่บอกไงบางทีอาจจะอยากเล่นเป็นเฮียเอิร์ธก็ได้ใช่อยากเล่นเป็นเฮียเอิร์ธก็ได้เราทำได้เราอยากลองเราชอบอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีความหลากหลายด้านของเอิร์ธที่คนไม่ค่อยรู้อะแต่อันนี้คือความเป็นเอิร์ธอะที่อยากเล่าให้ฟังหนูเป็นคนชิลมากเป็นบางทีชิลเกินไปดูแทบจะไม่เอาอะไรเหมือนกันเหมือนแบบว่าชิลเกินอะแบบชิลอะเหมือนแบบเป็นคนโฟกัสแคบอันนี้เป็นคนข้อเสียเลยเป็นคนโฟกัสแคบแต่ถ้าโฟกัสอะไรตรงนั้นจะชัดมากจะโฟกัสอยู่อย่างเดียวสมมติช่วงนี้โฟกัสความรักกับงานสมมุตินะก็จะโฟกัสจริงๆแต่ว่าแบบงานก็คือเหมือนโฟกัสแค่ตัวเองซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแต่พอองค์ประกอบรอบข้างอะไรเงี้ยบางทีเราละเลยแล้วเราลืมก็เป็นข้อเสียเหมือนกันอะไรตรงเนี้ยในส่วนตรงเนี้ยแต่หนูก็พยายามรู้จักตัวเองให้เยอะที่สุดทั้งข้อดีข้อเสียแล้วก็ไม่ได้เป็นคนถือตัวเลยสำหรับหนูรู้สึกว่าแบบวันแรกหนูเป็นยังไงวันนี้หนูยังเป็นเหมือนเดิมหนูแบบแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยู่วงการมากี่ปีแล้วเนี่ย 7-8 ปีได้ครับจริงๆนะหนูรู้สึกว่ายอด follower หรือ whatever หรือผู้ติดตามสร้างความดีใจและความแบบประทับใจให้หนูมากแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรตัวตนหนูเลยหนูดีใจมากแล้วก็ไม่เคยคิดตั้งแต่แรกว่าฉันจะวางตัวเป็นแบบนี้ไม่เคยคิดเราก็เป็นเราเนี่ยแหละเราก็เป็นเราแล้วรู้สึกว่าเอ้ยดีนะเรารู้สึกว่าแฮปปี้เราก็ชอบเวลาไปนั่นไปนี่อะไรเงี้ยเจอคนทักเราแฮปปี้ครับมันเหมือนแบบเป็นการว่าอุ้ยมีคนได้ดูผลงานเรานะอะไรเงี้ยใช่ครับถ้ามีอะไรที่ไม่รู้หรอหยิบโยงอ่ะบอกไงดีหยิบโยงจะบอกไม่ค่อยรอบคอบไม่ค่อยรอบคอบเหมือนแบบสะเพร่าหรืออะไรซุ่มซ่ามอะไรรวมๆโซนนั้นอะจะเยอะซึ่งแบบบางทีภาพเราดูไปอุ้ยดูเลิศด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นภาพแต่จริงๆเราเป็นสาวโกะเป็นโกะเริ่มมากๆเลยล่ะแบบสุดๆแต่อย่างน้อยเราก็รู้ข้อดีข้อเสียของเรานะใช่หนูก็พยายามรู้เพราะว่ารู้ให้หมดเราจะได้แบบคอนโทรลมันได้ว่าดีเราใช้อะไรได้บ้างแล้วเสียเราจะได้ระวังอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับโอเคความเป็นอย่างที่2คือไลฟ์ไฟฟ์มีธรรมชาติดอกไม้ดอกไม้นี่คือเป็นอะไรที่แบบตอนเด็กๆมองว่ามันแก่บ้างเลยแบบตอนเด็กไม่เข้าใจเลยตอนนั้นหนูอยู่เชียงใหม่เนาะไปพืชสวนโลกกับแม่ก็จะถ่ายอยู่กับดอกไม้อย่างนั้นไม่เข้าใจเลยทุกวันนี้แบบโอ้ถ่ายหน่อยมึงถ่ายหน่อยเนี่ยจะไปตรงนี้ถ่ายหน่อยเอาตัวไปนาบกับดอกไม้ไปชอบดอกไม้มากรู้สึกว่าชอบแบบไม่มีเหตุผลกลายเป็นว่าอะไรที่เคยว่าแม่ไว้นั้นขอโทษนะแม่เดี๋ยวนี้เป็นเองแล้วแหละชอบดอกอะไรมีชอบเป็นพิเศษไหมฝุ่นที่ชอบล่าสุดละกันที่เห็นเหมือนเป็นคาเมเลียมั้งครับเป็นดอกคาเมเลียที่ญี่ปุ่นแบบโหของจริงแบบสวยเลยอะสวยมากแฮปปี้เวลาเห็นแล้วมันแบบความสุขใจมันเบ่งบานมันรู้สึกว่าแบบนี่แหละมันชันอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าจริงๆแล้วเราชอบความแบบดื่มด่ำกับธรรมชาติชอบมากครับเนี่ยหนูแพลนเกษียณหนูกลับไปอยู่เชียงใหม่แน่นอนหนูซื้อที่เวลารอปลูกบ้านแล้วเลิศใช่หนูรู้เลยว่าที่เนี่ยไม่ฟิตอินกับฉันหมายถึงว่ากรุงเทพอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่ว่าไม่ใช่เป็นตัวหนูเลยเพราะหนูอะชอบการที่ไปน้ำตกไปป่าเอาเท้าเหยียบน้ำเหยียบหญ้าแบบเอาตัวไปอยู่กับธรรมชาติเยอะๆอย่างเงี้ยชอบอยู่ได้เป็นวันๆอยู่ได้ชอบมากเพราะหนูโตมากับอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยคือบ้านตาบ้านยายหนูเป็นคนน่านก็จะแบบเล่นขี้ดินขี้เปอะอะไรเงี้ยชอบมากก็เลยรู้สึกว่าเราโหยหาสิ่งนั้นอะไรเงี้ยแปลว่าเวลาเราจากบ้านเกิดมานานๆอ่ะที่เรามาอยู่เมืองหลวงที่มันไม่มีธรรมชาติเท่าไหร่อ่ะมันแบบคิดถึงอะไรแบบนั้นคิดถึงมากพยายามแบบวันเวลาว่างเนี่ยก็จะไปสวนเบญสวนอะไรบ้างแบบไปถอดรองเท้าเหยียบหญ้าก็ยังรู้สึกดีหรือแบบหนีไปล่าสุดบางกระเจ้าบ้างไปปั่นจักรยานคือขออะไรก็ได้ฉันขอหนีไปธรรมชาติฉันอยู่เมืองแบบฉันไม่ใช่แบบคอนกรีตเกิร์ลอ่ะ I'm not city girl อ่ะไม่ใช่เลยอ่ะแต่แบบเข้าใจแหละภาพลักษณ์หรืออะไรบางทีมันก็ต้องเสิร์ฟบ้างสลับนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าเป็นตัวหนูจริงๆหนูรู้สึกว่าแบบไม่ใช่เราไม่ใช่ city girl เลยเราเป็น urban กับ rural แบบเป็นแบบ country girl มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้ก็มองว่าแบบจริงๆแล้วธรรมชาติก็บำบัดเราได้ บำบัดมากแล้วแบบล่าสุดหลังๆมานี้แบบแม่หนูน่ะเมื่อก่อนแบบประมาณ 4-5 ปีที่แล้วแม่ก็จะพูดเนี่ยเหยียบหญ้าสิกอดต้นไม้สิเมื่อก่อนแบบมองแม่ทำอะไรอะดูแบบไม่เห็นจะช่วยเลยเดี๋ยวนี้เขามีงานวิจัยนะคะ จากอเมริกามาเลยดูแบบ ใช่ โอเคชีมาก่อนการเดี๋ยวนี้หนูทำหมดเลยที่แม่บอก คือตอนก่อนไม่เคย เขามี เชื่อ grounding เขา อะ มี ไรกัน grounding เขาแบบมันเป็นการแบบเขาแบบแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนระหว่างโลกกับตัวเราอะไรเงี้ยหนูฟังแล้วแบบโลกเหมือนเป็นแบบแบตเตอรี่ขนาดใหญ่แล้วเราเหมือนเป็นแบบมือถือที่แบบแบตหมดต้องคอยเติมตลอดนะจะช่วยลดความเครียดในตัวได้อะไรเงี้ยซึ่งมันช่วยได้จริงๆสำหรับหนูรู้สึกแบบแฮปปี้ช่วยได้จริงไม่จริงไม่รู้แต่เขารู้สึกหนูรู้สึกว่ามันช่วย เมืองหลวงเครียดไหมก่อนหน้านี้รู้สึกเครียดมากช่วงฝึกงานใหม่ๆนะร้องไห้ทุกวันตอนมาฝึกงานอะ มาฝึกงานไม่ได้ตังค์ไม่พอ เสียค่าทางด่วนเนี่ยเจ็บใจไม่ได้ตังค์ไม่เท่าไหร่เสียค่าทางด่วนแบบไปกลับ100รถติดร้องไห้เลย อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเชียงใหม่เราไม่เคยต้องเผื่อเวลาเป็นชั่วโมงในการที่จะแบบไปสมมติโทรเพื่อนฮัลโหลมึงมีไหนนี่ดูไหนดูนี่กะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ10รอกรรม15 นาที15 นาทีเสร็จเลยไปถึงเลยปุ๊บไม่ต้องแบบเผื่อเวลาเลยจริงจังมานี่แบบโอ้โหไก่ตาแตกแบบอะไรเนี่ยรถเยอะอะไรทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ชินครับใช่ ก็ยังไม่ชินชินไหมครับหรือเป็นคนกรุงเทพเป็นคนนนท์ เห็นไหมนนท์ก็ยังไกลออกมาหน่อยเห็นปะล่ะก็ยังไม่ชินอ่ะใช่ไหมแล้วก็คิดถึงอะไรที่มันแบบเรียบง่ายพอกลับไปเชียงใหม่ทีแค่เห็นท้องฟ้าก็รู้สึกว่า ถึงบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบแลนดิ้งปุ๊บเห็นทิวเขาปุ๊บบ้านแล้ว นี่แหละบ้านฉันใช่นี่แหละบ้านฉันแต่ว่าก็ยังรักการทำงานมากอยู่วันนั้นล่าสุดไปอยู่7-8 วัน10 วันไม่ได้ละฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่มีค่ากลับมาทำงานด่วนกลับมาทำงานมันแบบมันอ่อมเกินอ่ะพี่พออยู่ยาวๆก็รู้สึกว่าฉันอยากทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ต่อโลกใบนี้จังอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกษียณก็จะไปอยู่ตรงนั้นแหละเกษียณใช่รอตอนนั้นก่อนเลยตอนนี้ขอแบบ productive ให้เต็มที่ก่อนทำในตอนที่เรายังมีโอกาสที่ได้ทำให้เต็มที่ที่สุดจะได้ไม่เสียดายทีหลังมองว่าพื้นที่สาธารณะที่เป็นแบบธรรมชาติในกรุงเทพน้อยไหมน้อยมากหนูพูดแล้วว่าน้อยสำหรับหนูรู้สึกว่าน้อยโอเคหนูอาจจะไม่ได้ไปแบบหลายพื้นที่ในโลกแต่หลายๆประเทศที่ไปมาแบบอย่างญี่ปุ่นเลยเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องแบบธรรมชาติเบนคือเมืองหลวงเขาก็มีธรรมชาติแล้วเนาะมากแต่คือโอเคเดี๋ยวนี้กรุงเทพก็พยายามพัฒนาขึ้นต้องพูดตรงนี้เขาก็จะมีสวน15 นาทีสวนอะไรเงี้ยขึ้นมาก็หนูรู้สึกว่าดีนะแต่แบบสักกว่านี้ได้อีกก็จะดีต่อให้ไม่พื้นที่ธรรมชาติแต่แบบปลูกต้นไม้เยอะๆเหมือนเกาหลีไหมอะไรเงี้ยแบบโซหรือแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่แบบว่าเดินไปนิดนึงที่สวนที่แบบว่าโอ้โหสวนแล้วเหมือนหลุดไปอีกโลกนึงเลยอะไรเงี้ยหนูชอบมากเลยเขาให้ความสำคัญกับธรรมชาติอ่ะแล้วหนูรู้สึกว่าการที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้แบบกลมกลืนหรือแบบเขามามีส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตในเมืองหลวงอ่ะมันจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนอ่ะไม่มากก็น้อยต่อให้แบบเราไม่ได้เป็นคนอินธรรมชาติหนูเชื่อเลยว่าสุดท้ายกลไกร่างกายของมนุษย์อ่ะเราก็เป็นหนึ่งในธรรมชาติแค่เรามองเห็นหรือเห็นสีเขียวเนี่ยมันก็รู้สึกดีแล้วอ่ะเวลาแบบมีเรื่องเครียดเราเคยแบบซบอกธรรมชาติแล้วดีขึ้นไหมบ่อยครับบ่อยมากๆเอาเท้าไปเหยียบทะเลเคยดาวดิเศร้านอยคิดเยอะช่วงตัดสินใจจะอยู่ค่ายเป็นพึ่งธรรมชาติบ่อยมากพึ่งธรรมชาติบ่อยมากก็จะเท้าจุ่มพึ่งดอกไม้เอาเท้าจุ่มทะเลแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบการ grounding แล้วก็คุยกับตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยแต่หนูไม่รู้นะอันนี้อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอบอกก่อนหนูรู้สึกว่าหนูเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้ดีแล้วรู้สึกว่าเขาจะแบบมีทรายบางอย่างจาก universe อะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นเรื่อง spiritual แต่ว่าความเหมือนเนี่ยคนเราที่การที่แบบมีดาวแต่ละดวงเลยนะเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งในจักรวาลอยู่ดีอะไรเงี้ยเราก็เป็นหนึ่งในธรรมชาติหนูก็รู้สึกว่าเราต้อง connect กับเขาได้สิไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะกรุงเทพควรจะมีพื้นที่สาธารณะมากขึ้นนะคะพื้นที่สาธารณะพื้นที่สีเขียวมากๆขึ้นเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้มันกระแสมันเห็นชัดมากขึ้นดีใจมากเลยที่แบบมีเทรนด์วิ่งแล้วแบบไปสวนเบนเดี๋ยวนี้คนเยอะมากหนูแบบเห็นแฮปปี้แล้วแบบเขาให้ความสำคัญขึ้นแต่แบบหนูรู้สึกว่าได้กว่านี้ก็จะดีได้อีกเลยแหละส่วนรถไฟก็คนเยอะอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันมีกระจายหลายๆจุดที่แบบอาจจะไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าแบ่งพื้นที่ตรงนี้ที่แบบเป็นสาธารณะมาทำตรงนี้ก็น่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เริ่มเลยมีคนรอใช้แน่นอนหนูมั่นใจยังไงอ่ะเดี๋ยวนี้คนกรุงเขาก็หวยหาธรรมชาติไม่ต่างกันหนูเชื่อเลยไปค่ะมูฟอย่างที่3ค่ะลิปสติกครับลิปสติกหนูรู้สึกว่าพอทาลิปอะมันเพิ่มenergy ดีๆมันรู้สึกว่าเพิ่มความมั่นใจพูดรวมๆมันเป็นการแบบเมคอัพการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าหมายถึงว่าการแต่งหน้าแบบเวลาเราดิ่งดาวๆหรือเศร้าอะไรเงี้ยแล้วเรา
แต่งหน้าสวย energy มันเปลี่ยนจริงๆนะมันเปลี่ยนจริงๆแบบจากถ้าเราปล่อยเราโซมนอนเปื่อยอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็เราตื่นมาแต่งหน้าทำให้ตัวเองสวยแล้วแบบเห็นในกระจกอ่ะมันเปลี่ยนได้จริงๆขนาดบางวันหนูเคยเศร้าดิ่งมากพออาบน้ำเสร็จแต่งหน้าเฮ้ยวันนี้ดูดีแบบกลายเป็นว่าเราอยากทำอะไรอย่างอื่นต่อแล้วแบบด้วย energy ดีๆเรารู้สึกว่าพอเราดูดีอ่ะเราก็จะอยากทำอะไรต่อแบบส่งต่อดีทำนู่นทำนี่ใช่มันแบบอาจจะไม่ต้องฟูลเมคอัพหน้าจัดเต็มแต่แค่โอเคทำให้เราดูดีดูสวยมันเหมือนเป็นการแบบเพิ่มพลังใจให้ตัวเองอะไรเงี้ยทางจิตวิทยาหนูว่ามันช่วยได้เยอะมาก จริง ใช่แล้วก็การเติมลิปมันเป็นอะไรที่แบบเสริมความมั่นใจได้แบบเร็วอ่ะภายใน5 วิ 10 วิแบบเติมปัดปึ้งสวยแล้วอะไรเงี้ยสดใสและดูมีสีสันอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นแบบไอเทมที่เจ๋งมันมีหลากหลายจิตวิทยามันเจ๋งอ่ะหรือว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยเรื่องความสวยความงามอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนแบบถ้าเป็นการแสดงเนาะมันก็จะเหมือนเอาไซอินอะไรเงี้ยมันปกติเราอินไซเอาอันนี้ก็จะเป็นเอาไซอินทำให้ข้างนอกดูดีเดี๋ยวข้างในก็จะดีเองอะไร ใช่เพราะว่านักจิตวิทยาเขาบอกว่าแบบการทาลิปไปออกกำลังกายอ่ะกับคนไม่แต่งหน้าเนี่ยถ้าคนแต่งหน้ามันก็แบบ มั่นใจ ฉันอยากจะแบบไป ใช่มันแบบเหมือนเสริมความมั่นใจพอเราความมั่นใจปุ๊บ energy เราก็จะเปิดกว่ามันจะเปิดรับทั้งสิ่งดีๆอะไรก็ตามเข้ามาก็แบบวันที่ไม่แต่งหน้าเราก็จะมีความกังวลนิดนึงแล้วว่าแบบเอ้ยต่อให้เข้าใจแหละว่าเขาก็ไม่ได้มองเราสังเกตอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเราโอเคดูดีใช่อย่างนั้นดูแบบดูพร้อมอ่ะใช้คำว่าดูพร้อมดีกว่าไม่ได้ว่าดูดีดูพร้อมที่จะไปเจอโลกเจอของทุกคนมันก็จะมี energy ดีๆตามมาแล้วอย่างอื่นมันจะค่อยๆแบบเป็นสเต็ปต่อๆไปอะไร ซึ่งชอบทาลิปสีอะไร หนูชอบทาลิปกลอส มากลิปกลอสลิปออยใช่หนูชอบความกลอสความออยอะไรอย่างเงี้ยมากเคยคิดเหมือนกันนะว่าเธออยากเปิดแบรนด์ลิปคิด3 ก้าวถอย2 ก้าวคิดจะเปิดดีไหมเปิดดีไหมวะอะไรเงี้ยแต่หนูเป็นคนเนี้ยอย่างที่บอกอ่ะพอไม่ทำไปเลยกับทำคือเพราะว่าหนูอยากทำให้โปรดักต์ออกมาดีมากๆจริงๆแล้วก็แบบคิดกังวลว่าเฮ้ยถ้ามันเทรนดี้เปลี่ยนเร็วล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันยังคิดว่าน่าจะมีทำแหละเร็วๆนี้อะไรเงี้ยอาจจะมีครับใช่แพลนไว้ว่าอยากทำให้ออกมาดีให้ออกมาแบบเขาซื้อใช้แล้วมันคุ้มอ่ะพอพูดถึงเรื่องความสวยความงาม ครับ คิดว่าตอนนี้ตัวเองสวยกี่เปอร์เซ็นต์เต็ม100อย่างน้อยก็ต้อง99แล้วแล้วอีก1%ล่ะอีก1%ให้เป็นองค์ประกอบการประกอบสร้างอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าต้องให้ความจริงนะต้องให้เครดิตความจริงอ่ะเราไม่ได้สวยด้วยตัวเราเองขนาดนั้นหมายถึงว่าถ้าเป็นภายนอกอันนี้พูดถึงภายนอกมันจะเป็นการประกอบสร้างจากหลายส่วนทั้งเสื้อผ้าหน้าผม energy อะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าความสวยจริงๆมันคือจากภายในคือคำนี้ไม่เกินจริงคือพอเรามี energy ดีๆหรือมีความสุขในวันนั้นอะหน้าเราเหมือนเดิมไม่ได้แต่งอะไรเหมือนเดิมมาตื่นมาหน้าเราจะรู้เลยว่าเราสวยไม่สวยมันต่างกันมากทุกคนลองไปดูนะถ้าวันไหนเราไม่มีความสุขหรือเราเครียดเรากังวลอะแต่งหน้ายังไงแบบบางทีมันไม่ช่วยแล้วนะเพราะข้างในมันทุกข์แต่พอถ้ามันข้างในมันแฮปปี้อ่ะยิ่งช่วงไหนสมมติละช่วงไหนเราอินเลิฟมีความรักโอ้ยทุกคนจะรอบตัวจะทักทำไมช่วงนี้ดูดีดูสวยหรืออะไรเงี้ยแสดงว่าช่วงนั้นเราอาจจะมี energy หรือได้รับอะไรดีๆหรือในใจมันฟูอะไรเงี้ยใช่ก็รู้สึกว่านั่นแหละครับเหมือนที่เคยพูดไปเราไม่อยากเอาอำนาจไปให้คนอื่นนะเราต้องให้กำลังใจตัวเองแล้วคอยชมตัวเองตลอดครับเพราะว่าเสียงในหัวที่เราพูดกับตัวเองว่าเราดูดีนะหรือเรามอมนะอะไรเงี้ยสมองเขาบอกว่าสมองมันไม่รู้ว่าเราโกหกนะแต่แบบสมองมันจะเชื่อทุกอย่างที่เราพูดไปกับมันเลยก็เลยจะพยายามพูดดีๆไม่ใช่ไม่เคยพูดไม่ดีนะครับเคยพูดเหมือนกันบางทีพอมองกระจกปุ๊บหลังๆอาจจะเริ่มดึงสติแบบทำไมโซมแบบอย่าสวยมากเลยแล้วนี่ก็จะแบบแล้วก็เดินไปเลยอะไรเงี้ยถ้ามันจะเริ่มคิดลบอะไรเงี้ยพยายามไม่คิดเพราะว่าคิดบ่อยๆมันเหมือนเป็นการฝึกฝนได้เพราะฉะนั้นความคิดเราก็ฝึกฝนได้เหมือนกันหนูเชื่อเพราะว่าเหมือนพอเราฝึกฝนอะไรบ่อยๆมันชินแล้วเราจะทำไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นพูดเสียงแบบไหนเสียงแบบนั้นมันก็จะมีผลกับความคิดแล้วก็ปัจจุบันและอนาคตเรามากๆอะไรเงี้ยครับพูดว่ามอมเดี๋ยวมันจะมอมจริงๆคือต่อให้เราแบบพูดเล่นหรือเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยพยายามไม่พูดพยายามแบบคิดแต่ไม่พูดออกมาแบบเก็บจนมันเริ่มดีขึ้นเดี๋ยวนี้คนเราเฮ้ยเวลาใครจะพูดหนูจะเฮ้ยมึงดีอย่าพูดนะอะไรเงี้ยยกเว้นคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้างอะไรเงี้ยเข้าใจได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ค่อยพูดเฮ้ยอย่าส่งenergyลบแม่ไม่เอาอะไรเมื่อกี้เราพูดถึงความรักทำให้เรามีแรงเขาเรียก drive ไปข้างหน้าชีวิตนี่แหละก็เลยจะโยงไปอย่างที่4คือความรักคือโลกใบนี้เนี่ยมันรันด้วยความรักจริงๆไม่รู้หรอกคนอื่นยังไงแต่หนูศรัทธาในความรักคือความรักในที่นี้โอเครักตัวเองด้วยแต่ว่าเอาสมมตินะยกตัวอย่างเห็นภาพวันเนี้ยต่อให้เราไม่มีแรงสมมติเรามีครอบครัวมีลูกเรารักลูกเราอยากไปพัฒนาชีวิตเพื่อลูกอะไรเงี้ยเราอยากแบบมีแรงเหนื่อยแค่ไหนแต่ว่าเราทำได้พลังแม่พลังพ่ออะไรเงี้ยเนี่ยมันก็คือความรักทุกอย่างโลกนี้มันรันด้วยความรักจริงๆหนูเชื่อแบบนั้นรู้สึกว่าการทำอะไรด้วยความรักแล้วความตั้งใจมันจะออกมาดีแล้วก็ความรักมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีพลังอ่ะแต่มันก็เป็นมันมีความรักหลายแบบแต่ถ้าอย่างความรักหนุ่มสาวหรือความรักแบบระหว่างการความรักแบบ person to person อะไรเงี้ยมันก็จะมีความคาดหวังนั้นนี่มันก็จะอาจจะเป็นดาบสองคมในบางทีอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะต้องรู้เท่าทันอารมณ์แล้วจะต้องแบบ
คอนโทรลตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยใช่ครับเพราะว่าอุ้ยหนูนี่แหละตัวแบบคลั่งรักสุดๆละอะไรที่ว่าสุดหนูว่าหนูก็ทำมาสุดหมดละเป็นคนรู้สุดๆเลยเรื่องความรักที่หนูให้เลยล่ะ หรอเป็นคนไปสุด เป็นคนไปสุดมากใครจะเตือนอะไร ทุ่มหรอแบบ ทุ่มเทมากรักแต่ครั้งก็จะเอาให้ดีให้สุดคืออะไรอะแบบขอให้มันแบบฉันได้เป็นดั่งใจฝันเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรเงี้ยคือมาได้เลยคือแต่หนูก็อย่างที่เคยบอกไว้งานหนูจะมา1ความรักคือ 1.1 คือเบียดกันมาคือสุดท้ายถ้าเรื่องงานความรักหนูก็ต้องเลิกงานอยู่ดีเพราะว่าความรับผิดชอบก็ยังมีสติที่ความรับผิดชอบต้องมาก่อนความรักนะแต่พอถ้าได้แบบอินเลิฟหรือมีความสุขอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันจะทำให้หนูอะรันทุกอย่างไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ยคือรักตัวเองมันก็ดีนะแต่รักคนอื่นด้วยก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยชอบอะเราเคยทุ่มจนแบบรู้สึกไม่ดีกับตัวเองปะไม่เชิงมันความผิดหวังจากตรงนั้นมันเกิดจากการควบคุมไม่ได้มากกว่าหลายๆคนอาจจะกลัวความเจ็บปวดนั่นเนี่ยหนูไม่เคยกลัวเลยนะเอาจริงหนูไม่เคยกลัวเลยยายโอถามว่าแบบหล่อนนะไม่มี trust issue เลยเนาะผ่านมากี่คนมาแบบสมมติมีแฟนมากี่คน5คน10คนนั่นนี่สมมติไม่เคยมี trust issue เลยจริงหนูสามารถเหมือนเริ่มใหม่กับคนใหม่ที่แบบว่าครั้งที่แล้วร้องปางตายเคยแบบหูผ่านสถานการณ์หนักแบบหนูมั่นใจเลยว่าชีวิตนี้ใครว่าหนักอะหนูผ่านเกือบหมดละที่แบบหนักจริงๆแต่หนูก็ผ่านมาได้แล้วหนูก็ไม่เคยจะเอาตรงนั้นมาเป็นปมกับคนใหม่หรือแบบมีทันอิชชูเลยหนูงงกับตัวเองมากเหมือนกันแล้วหนูก็จะพร้อมแบบว่า I love you จริงๆอะไรเงี้ยได้เลยโดยที่ฉันไม่แบบมีข้อกังขาใดๆคือเริ่มคนใหม่เท่ากับรีเซ็ตใหม่อะไรเงี้ยไม่ได้เอาปมเก่ามาแบบว่าเฮ้ยคนนี้แบบสมมติแฟนเก่าจะเป็นคนนอกใจแล้วคนใหม่จะต้องนอกใจไม่เคยมีจริงทั้งที่แบบก็ผ่านมาทุกสถานการณ์แล้วเหมือนกันทั้งนอกใจทั้งนั้นนี่ไม่เคยกลัวสมมุติเริ่มคนใหม่ฉันสามารถรีเซ็ตใหม่ได้ดีมาก งงรู้ตัวเองไหมว่าแบบเรามารู้ตัวเองว่าเราเป็นคนแบบรีเซ็ตได้ง่ายอย่างเงี้ยตอนไหนอะนี่เพิ่งล่าสุดเพิ่งมารีไลซ์ได้ตอนปี2ปีมาเนี้ยครับไม่นานมานี้เองแบบที่แบบเพื่อนรอบตัวก็จะพูดว่าพี่ดีเนาะแบบเรื่องเวลาจะแบบไม่ว่าจะเป็นคนคุยสถานะพัฒนาความสัมพันธ์หรือกับแฟนใหม่หรือนั่นนี่อะไรเงี้ยจะไม่กลัวจะเป็นคนแบบไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวหรือแบบระแวงหรืออะไรขนาดนั้นแต่อาจจะต้องถูกคนด้วยนะหมายถึงว่าเพราะว่าถ้ามันไม่ถูกคนหรือ energy มันไม่แมทช์หนูว่าสัญชาตญาณเราอ่ะจะเป็นอะไรที่บอกและแม่นที่สุดหนูรู้สึกว่าข้อเนี้ยเป็นค่อนข้างข้อดีสำหรับหนูดีใจแต่พอยนี้ดีนะการที่เราไม่ยึดติดกับอะไรเก่าๆแล้วมาแบบกระทบกับความสัมพันธ์ปัจจุบันจริงครับเข้าใจเพราะว่าหลายๆคนแบบมี trust issue นั่นนี่มาก่อนฉันเคยเจอแบบนี้มาฉันเคยมีปมตอนเด็กแบบนี้นั่นนี่เข้าใจทุกคนหนูว่ามันมีปมแหละแต่ละคนแบบเติบโตมาต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเราก็อาจจะต้องเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยแล้วเราก็ต้องรู้ตัวเองแหละว่าเราต้องแยกแยะว่าอันเนี้ยมันคือเหมือนแบบเราต้องคุยกับตัวเองเยอะว่าอันนี้มันเป็นปมความรู้สึกของตัวของเราแล้วเขาทำจริงแบบนั้นจริงไหมหรือนั่นนี่ลองเวทดูอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพร้อมแบบประสบการณ์ชีวิตก็เคยสอนว่าเคยแบบก่อนหน้านี้ฉันเคยเอาความกังวลนั่นนี่ไปใส่คนนั้นก่อนนั่นที่ความจริงอ่ะเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยมันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงใช่ค่ะความสัมพันธ์แย่ลงความกังวลความสงสัยความกลัวความกลัวเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวและแบบบั่นทอนความสัมพันธ์ได้เร็วเหมือนกันนะหนูว่าใช่อยู่ดีเราก็มาเซสชั่นความรักกันเซสชั่นความรักเลยอ่ะแต่นี่แหละท็อปิกนี้คนจะใช่ท็อปิกนี้คนไทยชอบเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเอ็กซ์เพิร์ทความรักหรอกแต่หนูก็ชอบเวลาตัวเองแบบมีความรักแฮปปี้อินเลิฟแต่เวลาเศร้าก็ไปสุดอ่ะเวลาเศร้าก็ดิ่งดาวเลยแบบชอบอ่ะสะใจอ่ะมันเหมือนเราได้เป็นนางเอก MV นะมันเหมือนแบบฉันได้เป็นนี่เคลียร์วงเคลียร์แพทวงเคลียร์มากเลยร้องไห้ผ่านมาแล้วร้องไห้วันสายฝนแบบดูนั่นมองหน้าต่างเศร้าร้องไห้ผ่านหมดแล้วแต่ชอบจะมีชอบแล้วหนูเป็นคนเศร้านานด้วยนะถ้าเศร้าเพราะแบบเวลารักก็รักทุ่มเทรักนานแล้วก็พอเศร้าก็จะหงอยไปพักนึงซึมมองฟ้ามองฝนแต่ว่าน่ะก็หายดีได้อะไรได้มูฟออนกับมันได้แล้วก็ไม่ได้เก็บมันเป็นปมในใจแล้วก็เป็นเพื่อนกับจริงแล้วหนูเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ทุกคนนะที่ผ่านมาลดเลยล่ะแบบดีอ่ะหนูแฮปปี้คิดว่าการที่เราทุ่มเทไปเลยแบบปล่อยตัวเองแบบฟรีไปเลยแบบทุ่มเทไปเลยโดยที่ไม่ต้องแบบมีความคิดในอดีตมาเหนี่ยวรั้งให้เราแบบมากระทบมันดียังไงหนูรู้สึกว่ามันทำให้เราเฟรชทำให้เรามี energy ดีแล้วมันทำให้เรามันเป็นขุมพลังงานใหม่ๆได้ตลอดหมายถึงว่าเชื่อกันในสิ่งใหม่ที่ดีอะแล้วมันก็จะแบบถ้าเราไปยึดติดกับสิ่งเดิมอะมันจบไปแล้วอดีตมันแก้อะไรไม่ได้ก่อนหน้านี้หนูก็ไม่ได้ทำได้ขนาดนี้แต่แบบหนูว่าอาจจะฝึกฝนมาเรื่อยๆแล้วอาจจะต้องเจอกับคนที่ energy เดียวกันหรือแบบคนที่เขาแบบพูดภาษาเดียวกันหรือเก็ตกันอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าอะไรที่มันเหนี่ยวรั้งเรามันจะกลายเป็นว่ามันเหมือนแบบไม่มากก็น้อยมันก็ยังจะเหมือนเป็นแบบท็อกซิกในชีวิตเราอยู่อะไรเงี้ยใช่แต่แบบการเริ่มต้นใหม่แบบ new fresh new start มันจะทำให้เราแบบ forever young อ่ะเหมือนแบบความรู้ตอน16 17พลังงาน energy เราเป็นยังไงอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันช่วยให้มันเป็นอย่างนั้นได้หนูคุยกับหลายคนมากแบบขนาดคุยกับแม่อะไรเงี้ยแม่ก็จะพูดตลอดความรักนี่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากไม่ว่าเราจะเจอคนช่วงวัยเท่าไหร่อ่ะเวลาเรามีความรัก1ครั้งมันจะเหมือนเรากลับไปเป็นเด็กทุกรอบเลยแม่หนูก็รู้สึกสมมุติแม่บอกว่าต่อให้แบบแม่เคยแบบสมมุติมีความรักในช่วงวัยแต่ละ
ละช่วงวัยอ่ะสมมุติตอนมีตอน 4-50 เนี่ยมันก็จะเหมือนเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะไรเงี้ย เป็นผีเสื้อ บินใน บินใน ท้ ท้ อ อง ง มันเป็นความแบบเนี่ยความรักกับมนุษย์นี่มันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากสำหรับหนูอะไรเงี้ย แล้วต่อให้คนนี้ไม่ใช่ คนหน้าก็อาจจะใช่ก็ได้ ใช่หนูว่าก็เอาใหม่ตอนแรกหนูแพลนละว่าโอ้29เนี่ยเดี๋ยวเตรียมแต่งงานแล้วฉันต้องมีเบลส์มีแล้วสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วฉันจะได้ใช้ รณรงค์แทบตายสุดท้ายได้ใช้กี่โมงพี่ ไม่มีตอนนี้ก็เลยแบบแฮปปี้เอนจอยโมเมนต์ไปก่อนเลยครับ พอพูดถึงความรักคนอื่นไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรักตัวเอง ซึ่งก็ รักตัวเอง ไฟมีอย่างที่ 5 ก็คือตัวเอง ซึ่งเป็นคนแรกเลยนะของแบบที่มาออกรายการที่ตอบตัวเอง จริงเหรอ จริง มันคือคอสำคัญมากเลยนะแต่ทุกคนไม่ได้ผิดทุกคนมีเวของทุกคนครับเข้าใจแต่หนูสำหรับหนูรู้สึกว่าอาจจะช่วงนี้ด้วยเพราะว่าเราจะต้องเฮ้ยฉันเป็นเซลเมชฉันต้องยืนแข็งแกร่งฉันต้องกางปีกให้ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีส่วนของนี้ตรงนี้เป็นแบบคอสำคัญอะไรเงี้ยเพราะว่าล่าสุดหนูก็ไปได้ยินแบบไปฟังมาแล้วได้ผ่านหูพอดีเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วอะทุกอย่างรอบตัวไม่ว่าจะเป็นคนความสัมพันธ์สัตว์สิ่งของทุกอย่างรอบตัวเราอะมันจะเป็นสิ่งชั่วคราวหมดแม้แต่กับตัวเราก็ตามมันก็จะเป็นสิ่งชั่วคราวแต่ว่าโลกใบนี้ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงนอกจากตัวเราเองจริง ๆ มันคืออย่างนั้นจริง ๆ สุดท้ายแบบรักหรืออะไรกันแค่ไหนสุดท้ายเราก็จะต้องมีหน้าที่หรือมีจังหวะมีอะไรที่เราต้องเปลี่ยนผ่านหรือความสัมพันธ์อะไรที่มันเข้ามาช่วงนึงหรือมันต้องเปลี่ยนออกไปหรือแบบมันเปลี่ยนอะโลกใบนี้มันคือความเปลี่ยนแปลงเสมอเพราะฉะนั้นอะสิ่งที่จะอยู่กับตัวเราตลอดคือก็ตัวเราเองเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วแบบถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองหรือเราแบบคุยกับตัวเองเยอะหนูเชื่อว่าปลายทางมันจะไปได้ดีคือต่อให้หนูจะมีความคิดสับสนนั่นนี่คิดเยอะเป็นคนคิดเยอะมากก็อาจจะมานั่งพูดแล้วแบบโอเคเชื่อใจมั่นใจขนาดเนี้ยก็มีหลายช่วงทุกวันนี้บางทีกลับไปก็มีแวบเหมือนกันว่ากังวลนั่นนี่แต่หนูก็มองว่าไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติในการที่มันจะแบบเกิดความคิดความแวบความแบบกังวลนั่นนี่ได้แต่สุดท้ายอะเราก็จะต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองได้แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองให้สูงเพราะว่าทุกอย่างมันคือcome and go อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากเพราะฉะนั้นอ่ะอยากให้ทุกคนรักตัวเองมากๆแล้วก็คุยกับตัวเองเยอะๆเพราะว่าสุดท้ายเราอยู่กับตัวเราเองที่สุดอย่างที่หนูว่าก่อนนั้นเนี่ยอย่างสมมุติถึงจุดนะหนูรักคนอื่นมากหนูบอกเลยนะเรามีให้ทุกคนแหละเรามีความรักให้ทุกคนได้แต่พอสุดท้ายแล้วจริงๆสมมุติถ้าเขาแบบต้องไปแล้วจริงๆหรือไม่อยู่อะไรเงี้ยหนูก็จะแบบเข้าใจได้นะมันเฮิร์ตแหละมันเสียใจแต่แบบไม่เป็นไรเลยมีตัวเราอะไรเงี้ยครับแปลว่าคำว่าตัวเองของมันก็คือการมองเห็นคุณค่าในตัวเองคุณค่าในตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองในอนาคตตัวเองอะไรต่างๆแล้วก็อยากส่ง energy ทำให้ตัวเอง energy ดีก่อนอ่ะเพราะว่าหนูทำงานตรงเนี้ยมันจะเป็นการส่ง energy ถ้า energy หนูลบอ่ะมันจะส่งลบออกไปไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นอ่ะเราไม่ได้บอกว่าลบไม่ดีแต่เราแค่เรียนรู้กับมันบาลานซ์มันดีๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าโลกใบนี้มันต้องการพลังงานบวกเพราะฉะนั้นอ่ะยิ่งเราเป็นตัวที่ส่งพลังงานอ่ะเราก็อยากส่งพลังงานบวกเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ทั้งบวกและลบเพื่อที่จะ control แล้วก็จัดการกับมันให้ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยหนูก็เลยมองว่าการที่มี energy ดีๆส่งออกไปมันน่าจะดีกว่าเกิดมาครั้งนึงในชีวิตเราได้ทำอะไรตรงนี้แล้วอะเรามีโอกาสแบบโหหลายคนบนโลกที่อยากทำตรงนี้มากแล้วเราได้โอกาสนั้นมาแล้วเพราะฉะนั้นอยากทำให้มันแบบดีที่สุดย้อนไปนิดนึงตอนก่อนอันนี้บอกว่าเฮ้ยแบบบางทีก็รู้สึกไม่มีคุณค่าถ้าไม่ได้ทำงานจริงเป็นตอนเด็กเมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมคนแก่ๆหรือแบบอุ้ยเขาแบบ8-90หรือแบบทำไมเขาดูจะไม่ไหวแล้วแต่เขาทำงานหรือแบบงานหนักงานเบาอะไรเงี้ยแต่เขาทำงานตลอดทั้งที่ดูเขาสบายแล้วอ๋อมันเบื่อนี่เองมันเหมือนแบบบางทีเขารู้สึกว่าไม่มีคุณค่าในตัวเองไม่มีในคุณค่าในตัวเองทีนี้เขาอาจจะแค่รู้สึกเบื่อแหละแต่สุดท้ายแล้วเขาคงรู้คุณค่าในตัวเองแหละแต่เป็นฟีลว่ามันทำอะไรมันรู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมายอะว่ามีเป้าหมายต่อไปเรื่อยๆว่าโอเคโกต่อไปอย่างน้อยวันนี้ฉันขายได้เท่านี้นะฉันได้สมมุติขายเซรามิกหนูเห็นนะคุณป้าเซรามิกแถวๆในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ฉันได้แบบส่งต่อเซรามิกทำมือให้คนนั้นคนนี้มันคือเหมือนเป็นการส่งความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ยมากไปกว่าการหาเงินทองแล้วในจุดนั้นหนูมองว่ามันเป็นการแบบหาคุณค่าในชีวิตแล้วแบบฉันเกิดมาโลกใบนี้ฉันทำหน้าที่สิ่งนี้แล้วฉันแบบแฮปปี้แล้วฉันมีความสุขกับมันอะไรเงี้ยหนูว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันแบบอาจจะเป็นคีย์พอยต์สำคัญในการที่เรามีชีวิตก็ได้อะไรเงี้ยใช่ซึ่งของตอนนี้ก็คือการที่ยังได้แบบเล่นใช่ได้ยังอยู่บนจอไม่ว่าจะจอไหนจอมือถือจอแก้วจอโทรศัพท์จอทีวีจอเงินจออะไรก็ตามหนูมีความสุขมากแล้วแบบมันเป็นอะไรที่มันเหนือกว่าความคาดหมายความหวังความฝันหรือแบบทุกๆอย่างของหนูแล้วอะไรเงี้ยหนูแบบแฮปปี้มากแล้วก็ยังอยากอยู่ต่อครับชอบยังแฮปปี้จนกว่าจะไล่หนูก็ยังไม่ไปชอบครับชอบเราจะเล่นต่อไปใช่เราจะเล่นต่อไปเราอยากรู้สึกว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองนะว่าเราอยากได้รับโอกาสได้รับบทบาทใหม่ๆได้แบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยากเจอตัวเองในหลายๆเวอร์ชันกว่านี้หรือวันใดวันหนึ่งถ้าไม่มีใครเราก็
มือถือเรามีนี่แล้วก็ยังทำให้ตัวเองได้ตลอดแล้วก็ทำให้ตลอดเดี๋ยวนี้แบบ I see โชคดีมากเลยที่เกิดในยุคเนี้ยเอาจริงๆไม่งั้นเราก็อาจจะแบบคิดถึงทุกคนสื่อสารยังไงนะถ้าเราอยู่แอนาล็อกอะไรกันแต่ตอนนี้มันยุคดิจิตอลยุคไอทียุคอะไรแบบเราสามารถแค่ตั้งมือถือแล้วก็เจอทุกคนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอพูดถึงแบบการแสดงที่หลากหลาย ช่วงนี้คนเริ่มจิ้นเสรี จิโลด โอ๊ตเอิร์ธปอนเอิร์ธบาร์เอิร์ธเลิศถึงพนอที่เป็นแจ็คกี้เอิร์ธ แจ็คกี้เลิศ เออ แล้วอีกจะแถมอีกอันหนึ่งโมแพนหนูชอบมากเลยหนูชอบมากเลยน่ารักมากเลยหนูดีใจมากเลยนะหนูดีใจมากเลยอ่ะในสถานะคนขับเคลื่อนแนวร่วม LGBTQIA+ เลิศหนูบอกว่าปีนี้เลิศถูกต้องมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องบียอนมันต้องแบบคือมันแค่เคมีหรือมวลมาอย่างที่เป็นความรักที่ดีมีต่อกันหมายถึงว่าความสัมพันธ์แบบใดก็ตามที่เขามีที่ดีต่อกันแล้วทุกคนมีความสุขที่เห็นเขาอยู่ด้วยกันนี่แหละมันคือแบบมันเลิศมันคือปีนี้แหละที่แบบเฮ้ยอยากเห็นแล้วมันได้เห็นแล้วรู้สึกดีใจกับเขามากเลยอะหนูรู้สึกว่ามีแฟนคลับมีฐานตามหรือนั่นนี่มันแบบมันหลากหลายดีแล้วมันก็เป็นการเปิดโอกาสแล้วมันเป็นการแบบเพิ่มพลังให้กับศิลปินที่ดีมากๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ใหม่แล้วมันก็ก้าวข้ามในแบบมันเลิศอะในมุมมองความคิดของคนในประเทศนี้เขาเปิดกว้างขึ้นเยอะนะหนูดีใจแบบดีใจจังเลยอะไรเงี้ยมันแบบมันมากไปกว่าแบบหลายๆคนไม่ได้ยึดติดเรื่องเขาเพศแล้วหนูดีใจมากรอวันนี้แล้วหนูก็เชื่อว่ามันจะไปได้กว่านี้มันจะไปได้ไกล ใช่หนูดีใจมากเลย ซึ่งตัวเอิร์ธเองอ่ะเราแบบเล่นได้กับทุกคู่โดยที่ไม่ได้ฟิกคู่เลยเนาะความจริงอ่ะ ไม่ครับหนูเป็นนักแสดงต้องเล่นได้หมดอยู่แล้วใช่หนูต้องเล่นได้หมดอยู่แล้วคือถามว่าใจนึงเราก็อยากมีแบบอยู่กับคู่เดิมๆมันก็มีเพราะบางทีเราก็มีความผูกพันเหมือนเราต้องเรียนรู้แบบมันเป็นการอยู่ด้วยกันตลอดมันเป็นพาร์ทเนอร์การทำงานกันตลอดเนาะมันก็จะมีการที่ต้องระวังกันตรงนี้เข้าใจปรับจูนกันตลอดกระทบกระทั่งนั่นนี่เพื่อให้งานมันโฟล์และดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะดีในแง่ที่โอเคพอเราไปคู่ใหม่หรือคนใหม่มันก็จะเป็นโอกาสใหม่ๆเคมีใหม่ๆอะไรใหม่ๆมันก็จะเปิดโอกาสให้ตัวเราแล้วก็แบบเรียนรู้โลกใบนี้หรือแบบประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นแต่การที่อยู่คู่เดิมมานานหนูมองว่าก็ไม่ได้แย่หรือไม่ได้ผิดเลยมันก็เลิศ มัน ไปอี แล้ ก ว แบ แต่ บ คน มัน ช้อย ใช่แล้วก็ช้อยแต่ละคนแต่หนูก็โอเคในเมื่อชีวิตฉันเลือกไม่ได้ไหนโชคชะตามันก็ลิขิตมาแล้วให้เราเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเปลี่ยนผ่านฉันก็ตรงนี้แหละเป็นจุดแข็งจุดขายไปเลยแบบไม่ฟิกเลยก็รู้สึกว่าดีครับเป็นเหมือนแบบ global หรือแบบนักแสดงทั่วไปอะไรเงี้ยที่เขาแบบไม่ได้ติดภาพว่าแบบจะต้อง คู่กับคนนี้ คนนี้เท่านั้นหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณแบบแฟนๆที่เขาซัพพอร์ตหรือเขาแบบชอบที่แบบผลงานเราจริงๆหรืออะไรเงี้ยหรือแบบอยากเห็นการแสดงของเอิร์ธนะอะไรเงี้ยใช่แล้วเขาก็แบบเปิดรับคนที่เขามาเล่นด้วยกับพาร์ทเนอร์หนูตลอดอะไรเงี้ยขอบคุณมากครับการไม่ฟิกคู่อ่ะคิดว่ามันให้อิสระในตัวเองเยอะไหมดีครับดีหนูรู้สึกว่ามันก็เปิดโอกาสได้เยอะแล้วก็เป็นการทำงานที่หลากหลายบทบาทก็หลากหลายเพราะว่าขนาดตัวเราคนเดียวบางทีบทหรืออะไรเงี้ยมันยังแบบสเปซิฟิกหรือมันยังเฉพาะหรือมันแบบคนแบบไทป์ประมาณนี้จะเล่นได้ประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วพอมันยิ่งเป็น2คนอ่ะมันก็จะอาจจะแคบลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พอเราแบบฟรีคนนึงแล้วเอาไปจับอีกคนมันก็เหมือนแบบมิกแอนด์แมทเสื้อผ้าใหม่หมดอะไรเงี้ยมันก็จะมีโอกาสที่มากขึ้นบทบาทหลากหลายเนื้อเรื่องเส้นเรื่องอาจจะไปได้หลากหลายมากขึ้นสมมุติเราคู่คนนี้เราอาจจะเหมาะกับการเล่นมหาลัยมัธยมแหละแต่พอไปเปลี่ยนไปอีกคู่นึงเล่น ได้รสชาติใหม่ๆใช่รสชาติใหม่ๆอะไรอย่างงี้ครับแล้วคิดเห็นยังไงกับที่แบบบางคนนะใช้คำว่าบางคนแบบอาจจะมีการแบบยึดติดว่าแบบต้องฟิกคู่แบบไม่อยากให้อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเดี๋ยวนี้ก็เปิดกว้างขึ้นเยอะแหละหนูว่าแบบเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยยึดติดแหละเขาก็พยายามว่าแต่เข้าใจมันเป็นความผูกพันทางอารมณ์หลายๆอย่างหรือแบบเหมือนเห็นลูกแหละเขาก็แบบเห็นคนรักคนชอบเขาก็อยากให้เขาอยู่ด้วยกันเลยหนูเข้าใจนะหนูเข้าใจในมุมแฟนคลับมากๆแต่ก็เชื่อว่าแบบถ้าสุดท้ายแล้วอาจจะต้องใช้เวลาในการที่โอเคพอเขาแยกย้ายกันหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องให้เวลาเขาทำใจสุดท้ายแล้วยังอยากให้เขาแบบซัพพอร์ตทุกฝ่ายไปต่ออยู่ดีอะไรเงี้ยครับใช่อยากให้มองเขาเป็นนักแสดงคนหนึ่งเนาะใช่อยากให้เขามองเป็นนักแสดงคนหนึ่งมองที่แบบศักยภาพแล้วก็เพื่อโอกาสของเด็กๆหรือลูกๆของคุณทุกๆคนครับใช่ถึงมันจะเข้าใจหลายๆมุมมันจะเศร้ามันจะอะไรแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเข้ามานะไม่เป็นไรนะครับจากประสบการณ์เราเปลี่ยนมาหลายคู่แล้วเราเข้าใจอุ้ยเราแบบหลายๆทีหนูไม่ได้แสดงออกแต่หนูก็รู้สึกนะจริงๆแบบเวลาจะเปลี่ยนแต่ละทีหนูก็จะแบบใจหายจังเลยหรืออะไรแบบมันฟีลเดียวกับปิดกล้องกับปิดตัวละครอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเปลี่ยนอีกแล้วหรออะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันก็มีแต่แบบเราก็มองหลายๆมุมอะไรเงี้ยว่าแบบโอเคมันมีดีมีเสียในทุกๆด้านแหละครับสุดท้ายแล้วคิดเห็นยังไงที่ตอนนี้มีคนเขาเรียกเราว่าเฮียเอิร์ธนะคะเฮียเอิร์ธปกติคนเขาจะติดภาพเอิร์ธมีความเฟมินีนเนาะแต่ว่าหลังๆมาเขาเห็นความเฮียเอิร์ธได้ไงมาสคูลีนในตัวเราได้ไงเนี่ยเขาแซวฟ้าจริงหนูว่าเขาแซวพี่หนูแบบเฮียเอิร์ธไม่ได้เลยงงมากเวลาหนูอยู่กับบาสหนูกลายเป็นเฮียเอิร์ธแต่ว่าอยู่กับโอ๊ตดูอยู่โพหลังโอ๊ตเป็นโอ๊ตแต่โอ๊ตมันหล่อกลายเป็นโอ๊ตเอิร์ธก็ดีครับแต่เข้าใจได้แฮปปี้ดีครับหนูชอบ2026อะไรใหม่ๆรู้สึกว่า
ดีครับได้ภาพอะไรใหม่ๆ ขนาดนู้นแบบอุ้ยสาวสวดๆแล้ว แต่ว่า ก็ยังเป็นเฮีย เป็นเฮียเอิร์ธอยู่ดีก็ยังอยู่อุ้ยอยู่กับบาสเฮียเอิร์ธมากเลยเป็นเอิร์ธบาสนะครับอะไรอย่างเงี้ยแบบเลิศแม่เลิศ เอิร์ธบอกเองว่าก็ถ้ามีโอกาสเล่นเป็นเมย์ก็ไม่ติด ใช่ได้สิเขาอาจจะมีแบบอีกคนที่แบบ energy แบบดูแบบน่าทะนุถนอมกว่าเราอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นเมย์ที่ออกแนวเฟมินีนก็เป็น ก็เป็นไปได้ เพราะสุดท้ายแล้วแบบเรื่อง ความหลากหลาย ใช่มันมีความหลากหลาย เราแบบมันแบบมันหลากหลาย เราไม่ยึดติดอยู่แล้ว ใช่ใช่ เนอะ เราไม่ยึดติดอยู่แล้วเรื่องอะไรอย่างงี้ รอดูเลยอะเฮียเอิร์ธ เฮียเอิร์ธครับ แต่ว่าโอเคเอิร์ธฝากผล ชอบ งานหน่อยฝากผลงานหน่อยจ้า ครับผมยังไงฝากผลงานด้วยนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีวันครูฮาร์ดเฟิร์สแฟนไซน์นะครับแฟนไซน์ครั้งแรกของเอิร์ธนะครับ เจอได้วันที่ 30 พฤษภาคมนี้นะครับ ไปดูรายละเอียดได้ที่ครู11.area ครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีเป็นเกสในแบบซีรีส์อีกประมาณ 2 เรื่องในตอนนี้ รอดูเลย ใช่ครับขอบคุณครับรอดู แล้วก็มาได้เลยนะคะ หนังซีรีส์ละครแสดงแนวตั้งแนวนอนอะไรมาหนูพร้อมละจอแก้วจอเงินหนูพร้อมหนูเป็นนักแสดงนะพี่นะ เมะมาแล้ว มา ค่ะ เมะมาและครับงานแสดง ลูกค้าเข้าได้ทุกช่องทาง พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายมาได้เลยหนูใช้สกิลการแสดงหนูคุ้มค่าเลยล่ะ เลิศโอเคค่ะฝากเอิร์ธด้วยนะ ขอบคุณนะครับข ก็ อบคุณ ฝาก ครั ไป บ มีด้วยนะคะ EP น่าจะเป็นใครก็ติดตามด้วย ครับ ไปแล้ว ขอบคุณครับบ๊ายบาย